สวัสดีครับผมนกกระไยใส่ข้องครับมื้อนี้พาเพชรมงคลมาตามเอาสามกุกครับผมอ่ามีหลายเซียนแหละครับผมมาตามเอาหลายโดนแล้วครับ2-3 เดือนแล้วแหละยังบ่ทันมีเซียนทันใดได้ครับมื้อนี้ทั้งหลายเซียนก็เอาทั้งนกต่อผาเนียดทั้งต่อดินมาครับบ่ทันได้ครับมื้อนี้เลยพาเอาเพชรมงคลเจ้าเดิมนะครับพาออกมื้อนี้สิได้บ่ได้เอ้าพี่น้องรอชมครับผม
ล่ะพี่น้องเอ้ยเจอแต่สายกวนพะเนียดตลอดบ่ได้ดอก3กุกนะพี่น้องผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับบ่ไหวพี่น้องเจอสายกวนหมาย3กุกผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้องบ่ไหวดอกคงสิบ่ได้เหนียวเกินสวัสดีครับขอบคุณครับ